สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล 1วันนี้พบกับคุณครูโมเช่นเคยนะคะวันนี้ครูโมก็มีสาระดีๆมาฝากเด็กๆนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันคุณครูก็มีเพลงสนุกๆนะคะมาฝากเด็กๆชื่อเพลงว่าสัตว์ป่านะคะเด็กๆพร้อมที่จะรับชมและรับฟังหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะสิงโตนั้นอยู่ในป่าคอยออกล่าสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่แม่ช้างให้ลูกเดินเร็วไวไปที่ต้นไผ่เพื่อจะได้เก็บกินเสือโคร่งและหมีเป็นสัตว์ใหญ่อันตรายอย่าเข้าไปใกล้มันสิงโตนั้นอยู่ในป่าคอยออกล่าสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่แม่ช้างให้ลูกเดินเร็วไวไปที่ต้นไผ่เพื่อจะได้เก็บกินเสือโคร่งและหมีเป็นสัตว์ใหญ่อันตรายอย่าเข้าไปใกล้มันสิงโตนั้นอยู่ในป่าคอยออกล่าสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่แม่ช้างให้ลูกเดินเร็วไวไปที่ต้นไผ่เพื่อจะได้เก็บกินจงดูแลรักษาป่าเอาไว้เพื่อจะได้เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าขอขอบคุณนะคะ เพลงและเนื้อหาดีๆนะคะจากสถาบันวิจัยการเรียนรู้นะคะที่มีเพลงดีๆและเนื้อหาดีๆมาฝากเด็กๆนะคะและวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์น่ารักนะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่17แล้วเด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูกันอีกครั้งแล้วนะคะในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยเรื่องสัตว์น่ารักนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างสัตว์น่ารักนะคะก็จะมีสัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ปีกนะคะซึ่งคุณครูนำมาให้เด็กได้รู้จักแค่3ชนิดเท่านั้นนะคะและก่อนที่จะเข้าบทเรียนคุณครูอยากจะชวนเด็กๆมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะมาเรียนรู้กันก่อนว่าสัตว์ในคำคล้องจองมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยคำคล้องจองนะคะเดี๋ยวฟังคุณครูท่องแล้วก็ท่องไปพร้อมๆกันนะคะสัตว์บกสัตว์น้ำปลาปูกุ้งหอยอีกเต่าจระเข้เป็นสัตว์น้ำทะเลน้ำจืดก็มีเสือกวางลิงค้างบ่างชะนีแมวหมาหมีล้วนเป็นสัตว์บกนะคะอีก1 รอบนะคะพร้อมกันนะ
สัตว์บกสัตว์น้ำปลาปูกุ้งหอยอีกเต่าจระเข้เป็นสัตว์น้ำทะเลน้ำจืดก็มีเสือกวางลิงค้างบ่างชะนีแมวหมาหมีล้วนเป็นสัตว์บกเอ่ยในคำคล้องจองเขาบอกว่ายังไงบ้างคะเขาพูดถึงสัตว์บกแล้วก็สัตว์น้ำใช่ไหมคะสัตว์บกสัตว์บกเนี่ยก็จะเป็นพวกเสือกวางลิงใช่ไหมหมาแมวหมีนะคะส่วนสัตว์น้ำก็จะเป็นปลาปูกุ้งหอยเต่าจระเข้นะคะอันนี้จะเป็นทั้งสัตว์น้ำทะเลแล้วก็สัตว์น้ำจืดนะคะและต่อไปเราก็จะมารู้จักกับชื่อและลักษณะของสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะซึ่งมีหลายชนิดมากยกตัวอย่างภาพแรกเลยอันนี้สังเกตง่ายๆสัตว์ชนิดนี้จะมีขนทั้งตัวเลยแล้วก็จะมีอะไรคะมีปีกดังนั้นเรียกว่าสัตว์ปีกนะคะก็คือนกกับแม่ไก่ใช่ไหมคะส่วนสัตว์ที่สองด้านล่างนี้เลยจะเป็นปลาโลมากับม้าน้ำอาศัยอยู่ที่ไหนคะอาศัยอยู่ที่บึงไหมไม่ใช่นะคะอาศัยอยู่ที่ทะเลนะคะเรียกว่าสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์น้ำทะเลนั่นเองนะคะและท้ายสองตัวนี้คือหมีแพนด้าแล้วก็เจ้ากระรอกตัวน้อยนะคะอาศัยอยู่ที่ไหนคะอาศัยอยู่ในป่านะคะหรือว่าในสวนสัตว์ที่เราพบเห็นกันนะคะสัตว์สองชนิดนี้เป็นสัตว์บกนั่นเองนะคะและต่อไปคุณครูก็จะมาบอกถึงลักษณะของสัตว์ปีกนะคะที่เด็กๆต้องรู้นะคะมีลักษณะยังไงบ้างเขาบอกว่าสัตว์ปีกเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยเขาก็จะรักษาอุณหภูมิของร่างกายของเขาไว้นะคะเพราะว่าขาหน้าเขาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับขาของสัตว์เลื้อยคลานนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นปีกเพื่อที่จะใช้สำหรับบินแล้วเขาก็จะมีขนปกคลุมตลอดตัวเลยนะคะซึ่งนั่นก็คืออะไรคะที่เราดูก่อนหน้านี้ก็คือแม่ไก่กับเจ้านกใช่ไหมคะที่มีเกล็ดที่ขาแล้วก็นิ้วเท้าแล้วก็ออกลูกเป็นไข่มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะสัตว์ปีกเนี่ยจะไม่มีฟันแต่จะงอยปากนะคะสัตว์ปีกที่กินพืชเนี่ยเขาจะใช้ส่วนของกระเพาะเนี่ยบดอาหารที่เรียกว่ากลืนใช่ไหมแล้วก็จะบดเป็นกลืนเนี่ยจะเป็นตัวบดอาหารให้ละเอียดเลยเนื่องจากเขาไม่มีฟันและสัตว์ปีกเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะกินเม็ดทรายเข้าไปด้วยเพื่อช่วยให้บดอาหารได้ดีขึ้นนะคะเป็นลักษณะของสัตว์น้ำก็อย่างเช่นปลาปูกุ้งหอยใช่ไหมคะมีทั้งสัตว์น้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะคะสัตว์น้ำเนี่ยยกตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างปลาเลยปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะหายใจด้วยเหงื่อแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวไปมาด้วยคีบของและกล้ามเนื้อของลำตัวนะคะบางชนิดเนี่ยมีเกล็ดปกคลุมทั่วตัวเลยแต่บางชนิดก็ไม่มีเกล็ดนะคะยกตัวอย่างเช่นปลาไหลใช่ไหมปลาดุกอย่างเงี้ยลูกอันนี้จะไม่มีเกล็ดนะคะนะคะแล้วก็มีหัวใจ2ห้องแล้วก็มีขากรรไกรนะคะจะเป็นลักษณะของสัตว์บกนะคะสัตว์บกเนี่ยเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนบกนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะแล้วก็จะออกลูกเป็นไข่นะคะยกตัวอย่างพวกไก่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นทั้งสัตว์บกแล้วก็สัตว์ปีกนะคะและพวกออกลูกเป็นตัวเนี่ยก็เช่นแมวสุนัขช้างนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยสัตว์ตัวเมียมีนมให้ลูกกินเนี่ยลักษณะทั่วไปเนี่ยลักษณะเขาจะแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆอย่างชัดเจนนะคะมีลักษณะทั่วไปคือทั้งตัวเขาก็จะมีลำตัวมีขนปกคลุมนะคะและสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือสัตว์บกเนี่ยเขาจะรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่แม้ว่าสภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นอากาศร้อนอากาศเย็นอากาศหนาวนะคะแต่ว่าอุณหภูมิในร่างกายเขาก็จะอยู่คงที่นะคะก็เป็นการรักษาความปลอดภัยและป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะอย่างภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กดูวันนี้เด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงเขาทำอะไรคะเขาทำความสะอาดบ้านใช่ไหมทำไมเขาถึงต้องทำความสะอาดบ้านเพราะว่าการที่เราทำความสะอาดบ้านเนี่ยบริเวณมุมอับเนี่ยหรือว่าจุดที่มันเป็นซอกหลืบของบ้านเนี่ยมันจะช่วยป้องกันให้เราเนี่ยป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษอย่างเช่นพวกงูแมลงป่องอย่างเงี้ยลูกมันจะนะคะมันจะช่วยให้บ้านเราเนี่ย
ไม่รกโล่งๆมันจะไม่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษนะคะและเราเนี่ยก็ควรมีการตรวจสอบตามมุมอับนะคะกองวัสดุบ้านไหนที่มีกองวัสดุเศษไม้เศษอะไรเงี้ยค่ะให้คุณพ่อคุณแม่คอยตรวจเช็คดูตลอดนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษต่างๆนะคะพวกตะขาบเนี่ยลูกน่ากลัวเพราะว่าเวลาเราโดนต่อยขึ้นมาแล้วแผลอาจจะบวมอักเสบได้เนื่องจากเราโดนพิษของสัตว์นะคะต่อไปก็เป็นประโยชน์ของสัตว์นะคะสัตว์นอกจากจะมีพิษแล้วประโยชน์ของสัตว์ก็มีเหมือนกันเรามาดูกันว่าคุณครูนำประโยชน์ของสัตว์อะไรมาบ้างมาให้เด็กๆได้รู้กันนะคะยกตัวอย่างภาพแรกที่คุณครูนำมาเป็นภาพที่เด็กผู้หญิงคนนี้เขาถืออะไรคะถือกุ้งเก่งมากลูกเพราะว่าการที่เราเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารไว้รับประทานภายในครอบครัวเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีอาหารได้รับประทานเพราะว่าสัตว์บางชนิดก็เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารยกตัวอย่างเด็กผู้หญิงคนนี้ถือเลยกุ้งหอยปูนะคะปูหรือว่าไก่เป็ดนะคะอันนี้เราก็สามารถรับประทานได้และ2การที่เรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตเราเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะช่วยฝึกฝนให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความเมตตานะคะเป็นคนที่อ่อนโยนจิตใจดีทำให้เราผ่อนคลายจากความเครียดมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะคะคุณครูเชื่อว่าหลายๆคนนะคะต้องมีสัตว์เลี้ยงแน่ๆเลยไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะเราทุกคนก็รักสัตว์ของเรานะคะแล้วก็มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์อยู่แล้วนะคะและสุดท้ายเด็กๆรู้ไหมคะว่ามูลสัตว์เนี่ยที่สัตว์ถ่ายอุจจาระออกมาเนี่ยช่วยให้เป็นปุ๋ยได้ดีเลยในการปลูกพืชช่วยให้พืชเติบโตสวยงามสังเกตไหมทำไมต้นไม้ในป่าบางต้นถึงอุดมสมบูรณ์สวยงามเพราะได้มูลจากสัตว์อุจจาระจากสัตว์นะคะที่สัตว์เนี่ยได้อุจจาระถ่ายออกมาบนพื้นดินใส่พื้นหญ้ามันก็ทำให้เป็นสารอาหารให้กับต้นพืชได้นะคะอันนี้เป็นกิจกรรมท้ายบทแล้วเป็นเกมการศึกษาสนุกนะคะคุณครูก็ได้นำมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันคุณครูจะให้เด็กๆนะคะจับคู่สัตว์ที่อยู่จับคู่สัตว์และที่อยู่อาศัยของสัตว์เนี่ยให้ถูกต้องอย่างภาพขวามือนะคะมีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคะ3ชนิดแล้วก็อันนี้ฝั่งซ้ายมือเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะเรามาดูที่ฝั่งนี้กันเลยมีรูปสัตว์อะไรบ้างคะมีปลา มีผึ้ง แล้วก็มีสุนัขใช่ไหม และฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัย ก็จะมีรัง มีเป็นบ้าน แล้วก็มีเป็นขวดโหลแก้วใช่ไหมคะเรามาดูที่ภาพแรกกันเลยดีกว่า รูปปลาต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในบ้านหรือเปล่านะ ปลาใครอาศัยอยู่ในบ้านมีไหมไม่มีนะคะ ปลาต้องอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เก่งมาก และภาพที่2รูปผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะอยู่ในรังใช่ไหมคะและสุดท้ายน้องหมาน้องสุนัขน้องสุนัขต้องอาศัยอยู่ที่ไหนลูกอยู่ในบ้านใช่ไหมคะเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองต่อไปค่ะเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะให้เด็กๆวาดภาพสัตว์ที่ตัวเองชื่นชอบนะคะมาคนละ1ชนิดนะคะและระบายสีให้สวยงามแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย